กลางอยู่ในประเทศลาวเนาะขอเชิญพระสังฆราชสิได้อธิบายและก็บอกพวกเราเพิ่มเติม Bishop Buck is going to share with us about the news regarding the church in Laos, so we're looking forward to share more information, more in depth as we learn from Bishop Buck. เอาอีกตัวหนึ่งเนาะอยู่ลาวเดี๋ยวนี้ก็ที่ว่าจะไหนมันจะล้นหลายเลยสำหรับคนซิตี้คนเรานี่บุอึดมีวันใหญ่มีรถใหญ่มีสองวัดแต่ว่าคนทุกให้มีหลายกว่าสำหรับบ้านเมืองของเราอยู่ในปีนี้ก็จะได้เปลี่ยนสภาพวกผู้แทนราษฎรลาวที่ว่ามันพรรคเดียวแล้วก็มันของเก่าเลยบ่ได้เปลี่ยนเลยโครงการของเขาอันนี้ที่บ่เว้าเรื่องการเมืองดอกเพราะว่ามันเวียของเฮาบ่แม่นตุลาของเฮานี่อันนี้ที่เว้าน้อยนึงเรื่องของปากีสถานจ้ะอยู่เมืองลาวพวกลูกก็รู้แล้วแต่ว่ามี4มี3ได้อยู่ลาวหลวงพระบางเวียงจันทร์ตะเกียบสวรรณเขตและปักเสสำหรับพวกคาทอลิกอยู่ลาวก็มีชีวิตความยุ่งยากโมเมนต์ว่าสิจุกบังเบียดเทแต่ว่ามันมีบ่มีอนุญาตทำสบายใจสอนคำสอนก็บ่ได้อยู่โรงเรียนของวัดเดี๋ยวนี้ก็มีโรงเรียนอนุบาลอยู่ตะแคกอยู่สวรรณเขตและมีโรงเรียนประถมอยู่ปักสันและอยู่ตะแคกไปขึ้นมาที่ปีกายนี้แต่ว่าสอนแต่หนังสือมีแต่สอนคำสอนอยู่อันบ่ได้สอนคำสอนมีแต่เวลาพักโรงเรียนมันยุ่งยากสำหรับสอนคำสอนในเด็กน้อยแต่ว่ากระจกยังอยู่เวลาพักโรงเรียนเป็นเดือนหนึ่งกระจกอยู่ตะแคกเอาเด็กน้อยมารวมกันเลยเป็น3 อาทิตย์สอนคำสอนเล่นน้ำกันเลยสำหรับพวกยุวชนลาวอยู่ลาวก็มีอยู่ทุกบอนเดี๋ยวนี้กระจกประชุมอยู่เรื่อยๆกระจกช่วยวัดว่าดีกว่าแต่ก่อนแต่ว่าบ่มีปัญหากับรัฐบาลเดี๋ยวนี้เพราะว่ากระจกหลับๆน้อยนึงบ่ได้เสียงกระทึกอยู่นอกโอ้ยกระจกได้ยิงเลยและพวกยุวชนปีกายนี้กระจกมารวมกันอยู่กัมพูชาอยู่เขมรประมาณยุวชนลาว100 คนกับสังฆราชองค์หนึ่งสังฆราชลิงกับคุณพ่ออีก2 องค์ไปร่วมกับยุวชนอยู่เขมรเลยไปเยี่ยมยาม3 มี3ที่มีอยู่กัมพูชาอยู่เขมรนั้นเลยว่าปีหน้าพวกเขมรวันนี้สิมาอยู่เมืองลาวสิมาเยี่ยมยาม4 มี 3ของลาวมาถึงหลวงพระบางเวียงจันทร์หรือหลวงปักเสเลยแต่ว่าหมดรู้จักเสร็จอย่างไรเดี๋ยวนี้สภาสังฆราชของลาวเขมรตรงนั้นการหูแต่ว่าแต่ว่ามีการประชุมของเราอยู่เมืองลาวมีประชุมของสังฆราชกัมพูชาดูกัมพูชาแต่ว่าปีละครั้งปีละเทื่อมีมารวมกันปีนี้ก็ได้ประชุมอยู่ตะแคกมีสังฆราชลาว4 องค์สังฆราชเขมร3และกับเฮานี่ไปรวมกัน 3-4 วันแล้วก็ได้ปรึกษานำกันเรื่องศาสนาเรื่องชีวิตของปากีสถานจักรอยู่ในประเทศลาวและกับอยู่ประเทศเขมรและในประเทศลาวก็มีคณะคุณเมอีก2 ใหญ่
คือพวกชาริตี้คือคุณเมลิสันมีอยู่เป็นต้นในเมืองที่กี้มีอยู่บ้านนอกหลายกว่าอยู่นี่ออกจากบ้านนอกมาเลยเกือบหมดยังมีอยู่2-3บ่อนที่มีคุณเมย์อยู่ในบ้านนอกสวยกุมพ่ออยู่อันเลยมีคุณเมย์รักกังเขนมีที่คนลาวอยู่อันและรักกังเขนมีที่3-4 องค์เท่านั้นชาริตี้มีประมาณ50-60ในตัวประเทศลาวเฮ็ดเวียกนำพวกกุมพ่อเลยมีครูสอนคำสอนมีหลายอยู่แต่ว่ากระเจ้าก็หาเวลาสอนมันยากไม่ได้เลยมันยุ่งเพราะว่ามีเสรีภาพในการถือมีติดอยู่ในกฎหมายว่ามีเสรีภาพในการถือเลยแต่ว่ามันยุ่งเพราะกระเจ้าโบอยากไอ้คาทอลิกหรือคริสเตียนไอ้ทวีขึ้นกระเจ้าพิธีอยู่ในวัดอยู่บนนี้บนนั้นมีวัดก็อยู่ได้อยู่แต่ว่าสิไปปลูกวัดใหม่สิไปสอนอยู่บนอื่นก็ยากแต่ว่ามีอยู่พวกขมูเป็นตอนอยู่ตองเย็นจันทร์ปีกายนี้มีประมาณ200 คนได้รับสินล้างบาปใหม่เลย อยู่ตองปักเซอยู่แขวงอัตตปือมันมี2 บ่อนนึงมันพวกเย็ดในบ่อนนึงมันพวกชาวเขาที่ได้เข้าศาสนาแต่ว่าไปย่างมาย่างทุกเทื่อที่พวกกุมพ่อไปอยู่อันต้องขออนุญาตก่อนมี3-4 เดือนก่อนก็จะบริเวณขอหนังสือเพราะว่าเคยไปมาแล้วก็บ่มีหยังแล้วก็จะไปกุมพ่อองค์ถือนั้นกับเพื่อนแน่น2 คนในผู้ขับรถเลยถูกจับดับแน่นพวกคุมพ่อก่อนนี้ไปก่อนหูจักว่ามาสิมากแล้วก็เอาทิ้งตัวตอนจากรถของเพิ่นขี่รถโดยสารมาปักเสเลยแต่ว่าพวกนั้นถูกจับไปผมมันอยู่ในคุกแต่ว่าอยู่ในพุทธมรดนั้นประมาณ10 วันในวันนั้นก็มีวุ่นวายน้อยๆอยู่ทางอัตตปือแต่ว่าสุดท้ายก็ออกมาแต่ว่าต้องเสียเงิน ประมาณ100,000 บาทโอ้กูบอกอะไรไม่ได้หรอกว่าชีวิตคนมันมีราคาสูงกว่านี้หรอกรถนี้พวกแน่นใหญ่ก็มีอยู่จะตะแคก12-13 คนน้องตัวก็เข้ามาออกในปีกายนี้ได้บวชใหม่2 คนอยู่ตะแคกในก่อนปีก่อนนี้อยู่ปักเส2 องค์และเดี๋ยวนี้มี3 องค์ที่เป็นดิโกนแล้วบวชเป็นดิโกนแล้วของหลวงทองที่มันปีนี้สิ้นปีนี้ก็ได้รับสินบวชเป็นพระสงฆ์บัดนี้เพื่อจะได้ไปเวียกอยู่มีสองหลวงพระบางกับพระคุณเจ้าบรรเจ้าอยู่อันอาจจะบวชอยู่ตะแคกเพราะว่าสิขออนุญาตโพสินบวชอยู่หลวงพระบางบ่ได้หลวงพระบางมันยากนิดหน่อยพวกกุมพ่อไปมายากนะตัวสิบวชอยู่ตะแคกเพิ่นได้เรียนอยู่บ้านแน่นอยู่ตะแคกก็สิได้รับสินบวชอยู่อันกับพระคุณเจ้าปรีดาเลยไปแล้วตอนนี้เป็นสิบาเรื่องของพวกมนาสกีนั่นที่เป็นบุญญาณาสีแบบนั้นเป็นสีสลองคือเป็นว่าไม่คิดนี่แต่ว่าเป็นอธิบายหลายกว่านั้นเนาะอันนี้ก็บอกว่าแล้วก็นี่ไม่นี่แต่ว่าดีใจที่ว่ามีคนลาวแต่ว่าเสียใจหน่อยนึงเพราะว่า10 คน 11 คนเป็นฝรั่งอีกแต่6 คน 7 คนเป็นลาวแต่ว่าดีใจที่มีกุมโพเทียนที่เป็นกุมโพลาวแต่เป็น
เป็นหัวหน้าของพวกหัวหน้าสักกี่17 องค์นั้นแต่ว่ายังไม่ตัดมีอนุญาตแต่กำลังเล่นหนังสือเลยกุมพออยู่เวียงจันทร์จะสิได้หรือบ่ได้ก็ยังบ่แน่นอนพวกเน้นอยู่ตะแขกมาเตหลวงพระบางมาเตปักเสมาเตตะแขกแต่ว่าของเวียงจันทร์บ่มีเลยแต่ว่าอยู่เวียงจันทร์ได้บวชองค์หนึ่งปีกายนี้ในปีนี้เดือนจันวารีผู้นี้เป็นOMI เป็นโอบลัดคือกันไปเรียนอยู่ออสเตรเลียมาที่บ้านนองแวงนะแม่บอกนองแวงแต่ว่าเป็นคนเป็นเมืองได้บัดนี้เป็นโอบลัดเด้มีอธิการเป็นโอบลัดเด้บ่เป็นสกราชอธิการเอาไปเป็นไปอยู่บนอื่นก็ได้แล้วอยู่ประเทศอื่นก็ได้เด้แต่ว่าคิดสิบ่ให้ดอกสิอยู่เวียงจันทร์เลยได้ขอให้พระคุณเจ้าคำเสให้มีผู้แน่นมาเรียนอยู่ตะแคกเป็นบุญยอมเป็นบ่มักบันแน่นตะแคกเป็นจังสันจะไหนพวกสังฆราชที่กุโปบ่เป็นนักบุญเนี่ยยังเป็นคนบาปทุกคนจะมีปัญหาเลยอยู่เวียงจันทร์มีพระคุณเจ้าคำเสกุมพ่อเบกเป็นอุปลัดกุมพ่อสุญญ์น้องกินเกี่ยวมาฝรั่งแล้วอีกผู้บวชใหม่นั่นสุญญ์สัญญาณอันนี้เคยรู้จักเพิ่นอยู่ออสเตรเลียเวลาไปออสเตรเลียพอเป็นเรียนหมดที่ออสเตรเลียพุ่นนักพวกอบลาเป็นเรียนกันดีอยู่ดูตะแคกก็มีผู้สองหลายกว่าแต่ว่ามี3 องค์กำลังเรียนอีกต่อผู้หนึ่งอยู่2 องค์อยู่ฝรั่งเศสผู้หนึ่งกับ4 จนปีนี้เลยเพิ่นเรียนกฎหมายปากีสถานสิได้เป็นด็อกเตอร์หรือว่าจะได้เป็นภาษาลาวด็อกเตอร์เนี่ยบ่แม่นหมอให้มันด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ศาสตราจารย์อันนี้ในเวลาเพิ่นเรียนโตในเวลาว่านังพระคุณเจ้าพระบิดาเรียนสูงก็ดีอยู่แต่ว่าการมีคุ้มพอแบบคุ้มพอคือเรดัสจะว่าอยู่อาร์สนั้นมันดีกว่าเป็นด็อกเตอร์เป็นคุ้มพอศรัทธาที่สวดภาวนาที่เบิ่งแย่งคริสตองดีกว่าเป็นอัญญาเป็นผู้ใหญ่เพราะคริสตจักรไม่ต้องการผู้ใหญ่ภายในหรอกแต่ว่าก็เรียนก็ดีอยู่ในผู้นึงเรียนอยู่ต่ออยู่ฟิลิปปินส์ของตะแคกในเท่าน้อยอยู่ปักเซก็มีผู้มาอยู่2 คนมาที่บ้านนาซอนได้รับสิทธิ์บวชอีกปีนี้ปีหน้านี้สิมีผู้นึงอีกที่บวชอยู่ปักเซกับพระองค์เจ้าลิงมันอยู่เนี่ยเป็นต้นอยู่ตรงหลวงพระบางกับอยู่เขตสวรรณเขตไปทางชายแดนเวียดนามนั้นเพราะว่ามันมีพวกคริสเตียนอยู่หันเหตุแข่งหลายโพดเลยก็รัฐบาลโม่มักปันได้ยังนี้โม่อยากให้ไปเพลถามเลยอยู่กับวัดซื่อแต่ว่าพวกคาทอลิกส่วนใหญ่บ่มีมานาปันได้นอกจากตัวนี้นั้นมาดูพระอัตภือนั้น
ในมีพวกยุวชนลาวมาเตหลวงพระบางเวียงจันทร์ตะเกียบปักเสจะไปรวมกับ GFG อยู่โปแลนด์ไปอยู่คราโควีมีกุมโพ2 องค์ไปนำไปแสวงบุญกับพวกยุวชนทั่วโลกอยู่คราโควีนั่นอยู่โปแลนด์รู้จักบ่มีคนอเมริกันไปบ่อยู่นี่GMG มีผู้ไปบ่อยู่วิโยกีบ่มีเป็นซี่ก็ไปบ่ดีแล้วเจ้าได้เป็นยังเพราะว่าไป GMG เป็นโอกาสดีก็จะรวมกันกับยุวชนทั่วโลกก็จะบางทีเข้าใจกันบ่ได้แต่ว่าไปสวดพร้อมกันพักศึกษานำกันบอกกับมือเลยก็ได้อธิบายอันนี้นั้นม่วนเลยคุณไม่เคยไปเนาะก็น้องเคยไปอยู่2 เทื่อไปอยู่ตรงโรโต้ในเวลานั้นดีมากดีหลายที่ว่าสำหรับคนเรามันเอาไปน้อยมันไม่10 กว่าคนไปกับพระสงฆ์อีกกับคุณเมเชสเพราะว่าเงินบ่ได้เลยแล้วอยู่ฝรั่งมีผู้ไปบ่ก็นอนบ่ฮู้ฝรั่งบ่มีเงินเนาะทุกรายเนาะบ่คืออเมริกาเนาะมีผู้ใดอยากตามมาได้บ่หมายความว่าพออยู่เมืองลาวเขานี่นะพระคริสตจักรกับพวกท่านได้แม่นว่าสบายเนาะเสรีภาพแค่เนาะเป็นต้นเป็นทางใต้หรือทางเหนือเป็นบ่พออยู่กลางมันบ่ไปบ่มีปัญหาอะไรคือสมมุติไปอยู่อัตตปือทางลุ่มคนแม่นบ่เคยจะถือมีปัญหาเขาจะบ่อยากให้เผยแพร่ศาสนาอยู่บ่ล่ะเพราะว่าอยู่อัตตปือที่กี่บ่มีแล้วก็เจ้ามันพวกเวียดนามที่มากรรมกรที่มาจากเวียดนามสบายดีทุกคนนอนหลับดีบ่สบายดีเปิดตาเปิดหูแล้วบ่จะนี่ปีแห่งความเสื่อเป็นมีเมื่อกี้นี้ก็มุจเจ้าก็ได้สวดภาวนาตอนเช้าเป็นภาษาลาวก็เป็นกันดีแต่ว่ามีแต่ผู้เฒ่าสวดได้พวกหนุ่มน้อยบ่ได้เรียนยันว่าภาษาอังกฤษก็บ่ได้เราความสบายไปไหนแล้วอันนี้แล้วหน้าที่ของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ตลอดชีวิตต้องสอนลูกหลานให้รู้จักพระเจ้าให้รู้จักภาวนาให้รู้จักสวดเรื่อยๆเป็นภาษาอะไรก็ได้ภาษาลาวภาษาฝรั่งอังกฤษหรือเวียดนามก็ดีคือกันหมดเพราะพระเจ้ารู้จักทุกๆภาษาและไอ้มื้อนี้ก็จะเอาอะไรporta fidei คือว่าประตูแห่งความเชื่อที่สันตุปาปาเบเนดิกโตที่16ได้เขียนสมณานิกิตสำหรับทุกเดือนคนคาทอลิกเข้าใจดีและถือตามความเชื่อที่ได้รับจากพระเจ้าความเชื่อคืออีกอย่างหนึ่งความดีเชื่อเรื่องอะไร
บ่รู้จักบ่ฟีเดสฟัวมีความหมายหยังบ่มีไปหูคุณพ่อคุณแม่ความเชื่อคือหยังความเชื่อคือที่มาสิ่งที่เราบ่เห็นแต่ว่าเขาเชื่อถึงมันแล้ว สิ่งที่เราบ่เห็นแต่ว่าไว้ใจนำผู้เว้าแม่นบ่ในพระคัมภีร์ผู้ใดเว้าในพระคัมภีร์นี่นะผู้ในพระคัมภีร์แม่นผู้ใดเว้าในพระคัมภีร์พระเป็นเจ้าพระเย เป็น ซู เจ้าพระเยซูเจ้าที่เป็นวาจาฝากในช่วงนี้นะ พระองค์เป็นวาจาเพิ่นได้เว้าเพิ่นได้สั่งสอนพวกเฮานี่เลยแล้วเป็นความไว้ใจว่าพระวาจาของพระผู้เป็นเจ้าไม่ความจริงแท้แต่ว่าเสียดายเนาะในโลกนี้หลายคนบ่ได้รับบ่ได้เชื่อพระเจ้าเป็นต้นสมัยนี้เบิ่งดูมนุษย์เจ้าของแท้อยากใหญ่กว่าพระเจ้าอยากรู้จักหมดมีเทคโนโลยีมีโทรทัศน์มีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ตมีหมดในโลกนี้รู้จักหมดบ่ต้องการพระเจ้าเดี๋ยวนี้เนาะหลายคนคือจังสันคิดว่าบ่ต้องการพระผู้เป็นเจ้าบ่ต้องการศาสนามนุษย์เองมีรู้จักหมดผู้เดียวบ่ต้องการผู้ใดเลยอันนี้มันความผิดของคนเจ้าของแท้ที่มีหลายเทื่อตั้งแต่ 2,000 ปีกว่าแล้วที่มีมนุษย์อยู่ในโลกนี้คนก็มีอยู่แต่ว่าเขาเจ้าก็เชื่อแนวอื่นเชื่อผีเชื่อพระเชื่อหลายแนวหลายอย่างแต่ว่ามีมือใดมือหนึ่งมีพระเยซูคริสต์เจ้าวาจาของพระผู้เป็นเจ้าลูกของพระผู้เป็นเจ้าที่ได้มาหาพวกหามนุษย์เพื่อสอนพวกมนุษย์เอารู้จักว่าพระเจ้ามีแท้และพระเจ้าเป็นผู้ใดแท้พระเจ้าเฮ็ดอย่างใดแท้และความหมายแห่งความเชื่อนี้ที่มีในบทข้าพเจ้าเชื่อถึงพระเป็นเจ้าที่มุจจาได้สวดเมื่อกี้นี้นั้น I believe in God แล้วก็มีหมดพระเจ้าพระเยซูพระจิตพระคริสตจักรมนุษย์ความสมานระหว่างคนบุญมีหมดอยู่ในบทนี้ที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของเราสมัยนี้อายุจักว่าความเชื่อไม่ยังแท้บ่อยเชื่อคือคนโบราณบ่อยเชื่อคือคนใหม่เดี๋ยวนี้ในวัตถุต่างๆวัตถุมันสิเสียสูญไปเลยมีแต่พระเจ้าจะบ่สูญเสียไปเลยสังฆปาปาก็ได้เขียนหนังสือแปลว่าเป็นภาษาลาวสมณลิขิตกระจกเป็นสังฆราชอยู่ลาวแปลเป็นภาษาลาวมีแต่เดียวแต่ว่าเสียให้เขาเจ้าก็ได้ให้คอปีก็ได้แต่ว่ามันเว้าหลายพระสังฆปาปาเบเนดิกโตออกแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เบเนดิกโตที่16ยังเป็นสังฆปาปาบ่แล้วเพิ่นเลยตายเดี๋ยวไปนอนบัดนี้ไปสวดอันนี้ก็เรียกไปคือกันแล้วเพิ่นได้คนที่ได้ออกจากเป็นสังฆปาปาหน้าที่นั้นก็ได้ตั้งปีแห่งความเชื่อตั้งแต่วันที่11ตุลา2012มันสิหมดวันที่24เดือนพฤศจิกายน2013และเพิ่นได้ตั้งนี้เพื่อให้ทุกคนให้รื้อฟื้นความเชื่อรื้อฟื้นความสัญญาที่เราได้ทำเวลาได้รับสิ่งล้างบาปว่าประตูแห่งความเชื่อเข้ามือได้พวกมุจเจ้าผ่านประตูแล้วบ่หรือบ่ผ่านแล้ว
ศิลปะศิลปะคุณแม่ก็ดีสมเสยคุณแม่ได้ปันประตูแห่งความเชื่อของเด็กสำหรับเฮานี่ทุกคนมือเฮาได้รับสิ่งลำบากที่ได้รับความเชื่อว่าความเชื่อบ่แม่นเกิดอยู่ในใจของเฮานี่มาจากพระผู้เป็นเจ้าเป็นฤทธิ์กุศลที่พระเป็นเจ้าประทานให้มนุษย์ทุกคนที่ได้เข้ามาหาพระเยซูคริสต์เจ้าที่มานาพระเจ้าด้วยความเชื่อนี้แล้วก็ประตูนั้นพันตัวเดียวบ่อาจจะมีปันสนึกเนาะมือตายเลยมือตายปันประตูสวรรค์บัดนี้อันนี้ประตูนี้ที่หลวงบาปอดมือตายเป็นชีวิตของมนุษย์นี้ในแผ่นดินนี้ที่ได้ดำเนินตามน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าที่ไปตามพระเยซูคริสต์เจ้าคือว่ามีวันนี้เป็นพี่เป็นอ้ายของนี่อันนี้ความเชื่อนี้มาจากพระเยซูคริสต์เจ้าผู้นั้นเป็นหลักฐานแท้ในความจริงโดยพระผู้เป็นเจ้าโอมีผู้อื่นโอมีผู้ใดว่าสิเป็นอาจารย์ต้องศาสนาแบบนี้ต้องศาสนาแบบนั้นที่ว่าเป็นหลักฐานของพระผู้เป็นเจ้าโอมีใดโดดีรับรองโอมีแต่คนคิดตัวหรือคนจองหองหรือคนอยากได้เงินความเชื่ออันแท้จริงโดยพระเจ้าผู้เดียวมันความศรัทธาที่มีอยู่ในพระคัมภีร์ที่มีอยู่ในพระวรสารที่มีอยู่ในพระคริสตจักรมันความเชื่อนี้ที่สันตุปปาเบเนดิกโตที่16กับฟรานซิสโกเดี๋ยวนี้อยากให้คนเฮานี้เป็นต้นพวกคาทอลิกเก่าให้รื้อฟื้นให้ขึ้นใหม่ให้แข็งแกร่งกว่าบ่อยจอยไปเลยเวลาบางทีเวลามีในชีวิตมีความสบายก็จะลืมพระเป็นเจ้าแม่นบอกลืมเนาะแม่นว่าโอ้จะคิดทั่วเด้ลืมเด้ก็เราก็ลืมคือกันมีเด้สังตุปปาจะลืมคือกันก็เป็นได้ลองเถื่อเด้แล้วก็อันนี้ก็เป็นมนุษย์เด้เป็นคนเป็นอ่อนแอต้องมีกำลังใจเพื่อให้มีความเชื่อนี้ดีขึ้นแข็งแรงอันนี้อาศัยพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นผู้เดียวที่เป็นพระวจนะที่เป็นอาจารย์ที่เป็นพี่ให้ที่เป็นครูสอนเฮานี่สมัยนี้แต่ว่านี้ก็ต้องอาศัยอีกพระคริสตจักรเมื่อวานนี้เป็นว่าพระสมัยเป็นแบบเก่าเดี๋ยวนี้แบบพระสมัยบุกไว้ว่าเดี๋ยวนี้โลกพระคริสตจักรคือว่าอาณาจักรของพระคริสตจักรพระสมัยมันเข้าใจนะแต่ว่าเราแบบนี้แต่คนไม่อยู่อันนี้ก็สวดแบบนี้แต่กี่เวลามาอยู่แล้วแต่ว่าเวลาเข้าใจว่าพระคริสตจักรมันดีกว่าพระสมัยมันบนที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ฟังไว้พระคัมภีร์พระวรสารวาจาของพระผู้เป็นเจ้าเพื่อให้สอนให้มนุษย์รู้จักพระเจ้าบ่อยลังเลใจในการถือปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้าอันนี้ความเชื่อจริงแต่ที่เราต้องถือที่เราต้องฟังที่เราต้องปฏิบัติบอกซื่อๆก็บอกง่ายเลยต้องเชื่อกับเจ้าเด้อสวดภาวนาเด้อแต่วันนี้สวยๆออกไปวัดออกสวดออกสอนเด็กน้อยอันนี้มันเป็นความเชื่ออันนี้เป็นความลังเลใจขี้คานขี้เกียจเลยแม่นบอกเลยสังตุปปาทั้งสององค์นี่เบเนดิกโตกับปอลฟรานซิสโกตรวจใจให้พวกคริสเตียนในทั่วโลกในทั่วสมัยนี้เป็นต้นในปีนี้แต่ว่าไม่ใช่ในปีนี้เท่านั้นแต่ว่าให้รื้อฟื้นใหม่ในปีนี้ในปีแห่งความเชื่อเป็นโอกาสให้คริสเตียนเฮานี่ระลึกถึงศีลล้างบาปของเฮา
มือนั้นเอาได้รับสิรางวัลได้เกิดใหม่เกิดเป็นบุตรของพระผู้เป็นเจ้าเป็นน้องของพระเยซูคริสต์เจ้ามีชีวิตชีวาอันหนึ่งอันเดียวกับพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะนี้โมเมนต์คนธรรมดาเดียวนี้เลยเป็นลูกพระเจ้าเป็นเสือเจ้าแท้มีเกียรติสูงได้พอนี่ที่ได้รับสิรางวัลบุตรของพระเป็นเจ้าบ่เป็นของน้อยได้อันนั้นแล้วก็ได้รับสิรางวัลวันนี้ได้รับสินมาสนิทก็ได้รู้ฟื้นคำสัญญาสิรางวัลเวลาได้รับสินกำลังก็ได้รู้ฟื้นคำสัญญาแห่งสิรางวัลเวลาบวชเป็นพระสงฆ์หรือถวายตัวเป็นคุณเวรหรือพ่อเดิมเนี่ยก็ได้รู้ฟื้นคำสัญญาแห่งสิรางวัลพอมนุษย์ตอนนี้อยากลืมขี้ลืมเนาะเป็นต้นทางเท้าให้ลืมลายเลยแล้วก็ต้องรู้ฟื้นเรื่อยๆเอาใหม่ดีขึ้นดีกว่าแต่ก่อนอันนี้จุดประสงค์ของจดหมายสมณลิขิตของสังฆปาปาอยากให้ทุกคนเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของพระเจ้าในชีวิตในพระคริสตจักรให้เป็นคริสเตียนให้เป็นลูกของพระเจ้าผู้ดีผู้สัตย์ซื่อผู้ถือตามพระบัญญัติของพระเป็นเจ้าและผมไม่ได้ถือตัวนั้นให้สอนผู้อื่นให้เป็นแบบเดียวกับเขาเวลาพวกลูกศิษย์ของพระเยซูคริสต์เจ้าได้ดำเนินชีวิตเป็นพี่เป็นน้องนำกันก็จะว่าเบิ่งดูได้พวกนี้ถ้ามีความรักเป็นพี่น้องกันแท้อันนี้คำสอนของพระเยซูคริสต์เจ้าที่เราได้ฝึกในความเชื่อในวันนี้ในปีนี้และต่อไปยกเว้นว่าใช้จุดความเชื่อนี้ตลอดปีเดียวเนี่ยมันตลอดชีวิตอดมือประตูสุดท้ายผ่านประตูเรื่อยๆสินล้างบาปสินมาสนิทสินกำลังสินผัวเมียสินบวชสุดท้ายประตูสวรรค์อันใดพันทั้งหมดรับรองอันนี้รับรองมุจจะได้100% 200%ได้มุจจะไปถึงสวรรค์อันใดพันประตูแห่งความเชื่อตลอดเลยในความเชื่อกันเราจะมีความอยากมีอย่างที่ในความเชื่อมีแนวได้นี่ต้องเบิ่งบทข้าพเจ้าเชื่อถึงพระเป็นเจ้าเบเนดิกโตที่16ก็ได้ว่าไอ้คริสต์ให้สวดบทข้าพเจ้าเชื่อถึงพระเป็นเจ้าทุกวันก็เป็นกันดีวันนี้คนเราก็ได้อยู่สวดคือถึงข้าพเจ้าคนเราคิดได้บ่พวกหนุ่มน้อยได้เรียนบ่ I believe in God. Did you know? จริงบ่ Who did Papa? I believe in God. Oh. สอนให้ลูกหลานผู้เจ้าเด้อเป็นหน้าที่พนักงานของพ่อแม่เด้อสอนเด็กน้อยสอนลูกหลานให้รู้จักพระเจ้าการพวกลูกหลานผู้เจ้าบ่ได้ไปวัดบ่ได้ไปว่าบ่ได้สวดผู้เจ้าจะมีปัญหาเวลาไปอดประตูสุดท้ายเวลาจะไปหาพระเจ้าเป็นว่าลูกเจ้าไปไสลูกเจ้าเฮ็ดหยังเป็นหยังลูกเจ้าบ่ไปในความเชื่ออันเดียวย้อนว่าเจ้าบ่ได้สอนย้อนว่าพระเจ้าบ่ได้ฮักลูกเจ้าเองย้อนว่าเจ้าบ่ได้เป็นแบบเดียวกับเขานี่นุ่งยากได้อันนี้บ่ได้เนาะคือสิบ่ได้คือสิยากที่สุดแม่นแต่ยากอยู่แต่ว่าพระเจ้าจะช่วยหมู่เจ้าพระเยซูคริสต์เจ้าพระนางมาริยานางบุญทั้งหลายจะช่วยพวกหมู่เจ้าในหน้าที่พนักงานของเป็นพ่อเป็นแม่ที่ได้สอนความเชื่อให้แก่ลูกหลานให้ปฏิบัติตามพระทัยของพระเป็นเจ้า ในประวัติศาสตร์ของพระคริสตจักร
ก็มีหลายเทื่อที่ว่าสังตุปปาก็ได้เตือนใจให้มนุษย์ให้คริสเตียนรู้จักพระเจ้ารู้จักความเสื่อเป็นต้น50 ปีก่อนมีสังฆทานยาวัติกันที่2ที่ได้รื้อฟื้นสอนคำสอนเป็นใหม่นิดหน่อยได้เปลี่ยนบ่ได้เปลี่ยนศาสนาดอกแต่ว่าได้เปลี่ยนความเข้าใจนิดหนึ่งที่ได้ว่าให้มีความสบายกว่าที่ให้ทุกทำสมาคมเดี๋ยวนี้มันต้องการกับเทโบราณพูนเนาะแต่ว่ามันเป็นความเดียวกันเป็นอันเดียวกันเป็นความจริงอันเดียวกันเป็นพระเจ้าผู้เดียวกันตลอดเลยวัติกันที่2ก็สอนให้พวกเขานี้ให้รื้อฟื้นความเสื่อนี้คือกันเลย2 ปีมาแล้วก็มีการในปากีสถานจักรก็ได้เขียนคำสอนสำหรับปากีสถานจักรทั่วโลกคือสิมีอยู่เป็นภาษาอังกฤษเนาะต้องคนที่เป็นครูหรือที่เป็นคุณแม่หรือเป็นคุณพ่อต้องมีหนังสือภาษาไทยก็มีภาษาลาวบ่ทันมีภาษาฝรั่งอังกฤษก็มีแล้วอันนี้เป็นหลักฐานในความเสื่อของคาทอลิกของที่สังตุปปาได้รื้อฟื้นในปีนี้2 ปีมาแล้ว50 ปีของสังฆทานยาวัติกันที่2ใน2 ปีของคำสอนทั่วสำหรับปากีสถานจักรในทั่วโลกแบบเดียวกันเลยที่เป็นหลักฐานนอกจากนั้นอย่าสุดฟังผู้อื่นเป็นพระประสบที่มีสิทธิ์มีอำนาจบ่รู้จักหยังหลักฐานของเฮาอยู่ในพระคัมภีร์เป็นตอนพระคัมภีร์ปฐมใหม่พระวรสารที่เป็นความเว้าวาจาของพระเจ้าเองขอให้ทุกคนในวันนี้ในตลอดปีนี้ในต่อไปบ่หยุดในปีนี้ให้ปฏิบัติตามความเชื่อนี้ที่เราได้รับจากพระเจ้าในศีลล้างบาปที่ได้รับจากพ่อแม่ที่ได้สั่งสอนพวกเรานี่เด้อผู้เป็นพ่อเป็นแม่เดี๋ยวนี้ให้สอนลูกหลานต่อไปให้เป็นปฏิบัติธรรมขอบใจเด้อเอาเพิ่นย่างใกล้ปวดไปจะคักได้ร่างจัดงานถ่ายรูปเนาะร่างแต่งช่วยคุณแม่จัดแม่คุณนั่งเนี่ยสิก็มีผู้นั่นนะผู้เข้าผู้นั่งจัดซอยกันเบิ่งเส้นเนาะเส้นเข้ามาแต่พระคุณเจ้าเพิ่นก็พยายามที่สุดเดินทางขึ้นมาจะนั่งเข้าไปเก็บแล้วพระเจ้าสิถามได้ขบวนเห็นหน้าคุณนั่งได้ไหนคุณได้ขึ้นมาพวกข้างหน้าก็ไม่มานั่งลงร่างแก่นั่นจะได้เด้อเจ้าสิบ่เห็นปีพ่อโอ้ยยังบ่แล้วบ่พบอยู่ใส่กล้องคอยอยู่ในนี่แหละพวกไปยิงมาเบิ่งคอยสิจัดให้เบิ่งมาอีกมูฟอินมูฟมาอีกบ้าผู้ชายเป็นมาก่อนผู้ชายมาก่อนยูลูกกูดข้าพี่จะแก่วันนี้ผู้ชายสังฆราชเพิ่นก็กำลังเดินขึ้นมาเพื่อถ่ายรูปกับคอมมิตี้เนาะองค์ประชุมแม่นว่าอะไรคุณขอโลเรตเพิ่นกำลังเดินทางมาวันเจ้านั้นมาเหรอโดยฉันเดินบ่าวสิบไทยที่เอาเจ้าท่าสิท่ายังเจ้าแหละเอาเด้ออันวนเด้ออะไรก็สุดกับพวกเจ้าได้พยายามของเราแกงแม่นแต่แม่น
บอกผู้ใหญ่ได้ไม่ผู้ใหญ่อากาศเจ้าโล่งเบิ่งนั้นก็ได้อันนี้เห็นหน้าผากมัดเลยเจ้าแมนสักลาดเพิ่นก็พยายามพอพันมานับไปอีกนับถอยหลังทางมาแมนเพิ่นพอเราเรียกตัวรถช้ายางมากเพื่อได้ถ่ายรูปเนาะตัวสดเลยอาเส้นนางอ้อมเนาะผู้ใดผู้อื่นก็นั่งลงผู้สินั่งก็นั่งลงเพื่อจะได้เห็นเย้สิบ่อันนั้นนะโอเคพวกเจ้าต้องเอาป้าไปให้แข่งในร้านมีเขาบอกให้พวกคนนำเด็กอ่ะเจ้าเฮ็ดให้โดยเจ้าเข้าไปเขามืดทุกคนแมนแท็กนะโดยโอเค1 2ด้วยหนูได้เลยเป็นบาโอเคยิ้มลานชายโอเคมาได้พระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระองค์ในพระองค์โอพระบิดาผู้ทรงอิทธิฤทธิ์เกียรติสิมุคุณทุกอย่างเป็นของพระองค์รวมกับพระจิตตลอดนิรันดรอาเมนเจ้าหมอหักแพงกันเฮาบอกตัวเฮาเจ้าข่อยขน้อยโดยก็บ่ไปยังดอกเราเขาเดียวเด้อเจ้าคนเดียวกินข้าวกันเด้อทำกันเด้อเส้นแสบเด้อเส้นแสบตอนนี้แมนกำลังกินข้าวแรงของวันเสาร์วันที่6 2017ซึ่งเป็นมือกองซุ่มหลวงครั้งที่10ที่เซียโต